สวัสดีครับคลิปนี้มาดูรถเกี่ยวข้าวคันใหญ่ครับถ่ายข้าวใส่รถบรรทุก6 ล้อนะครับนี่มาถึงก็เต็มบุ้มพอดีครับมาดูระบบของรถเกี่ยวนะครับนี่อันนี้เป็นบรพตการช่างนะครับเจไฟเทอร์โบคู่ดูระบบสายพานอันนี้จะเป็นปี2021นะครับทีมงานเจ๊ฝนครับข้าวอยู่ที่ประมาณ12 บาทกว่านะครับอยู่ที่ข้าวด้วยนะครับต้นชาแนลครับสาขาระบึนจริงๆขึ้นไปทำไมบนรถเขาน่ะอุ้มหนึ่งนี่น่าจะประมาณเกือบ3 ตันน่าจะ3 ตันแล้วครับเนี่ยประมาณนี้รถแรงช่างครับงานเจ๊ฝนคนสวยตอนนี้ไม่รู้อยู่ทางไหนครับบรพต2021นะครับยอดครับหมดแล้วครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับเราติดตามชมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ